สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับช่องนครสไตล์เล็กชาแนลนะครับวันนี้จะมารีวิวบอกคร่าวๆครับการซ่อมฮาร์แมนกระดอนคัดแอมนะครับรุ่น AVR 230ครับอาการเปิดไม่ติดนะครับไฟเข้าสแตนบายขึ้นสีแดงส้มๆนะครับสีส้มนะครับเอาเป็นแนวทางครับตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายเอารวบรัดนะครับโอเครับชมเลยครับที่มันยึดระหว่างตรงนี้ครับเพราะบอร์ดวงจรมันบังถอดจ้ำสายออกให้หมดนะครับเนี่ยแล้วก็มาย้ำปิ้นตรงนี้ที่มันไหม้นะครับตะกั่วมันร่อนแต่จริงดีเลย์เสียนะครับดีเลย์ไฟเวลากดหน้าเครื่องจากสีส้มเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นสีฟ้าแต่ไม่มีหน้าจอไม่ติดไม่ทำงานไม่มีเสียงดีเลย์ดังแป๊กผมก็ใช้การวัดใช้ได้ครับวัดลวดไม่ขาดครับวัดข้างจะเป็นไดโอดวัดอีกข้างจะขึ้นประมาณเท่าไหร่ประมาณ500 โอห์มเนี่ยครับประมาณนะครับตั้งคูณ1นะคูณ1 2 ข้างประมาณ500 โอห์มแล้วก็ลอยดูดขาลอยออก2 ข้างเลยเราใช้12 โวลต์จี้ดูดให้ลอยออกจากแผงวงจรนะครับไม่งั้นถอดออกมาเลยก็ได้ใช้12 โวลต์จี้ไม่ทำงานครับก็เท่ากับดีเลย์เสียนะครับตอนนี้ก็ย้ำปิ้นเตรียมประกอบแล้วอาการก็คือกดหน้าเครื่องครับหน้าจอไฟแสดงสถานะสแตนบายสีส้มพอกดอีกครั้งจะเป็นสีฟ้าแต่ไม่มีอะไรทำงานนะครับส่วนมากที่เคยทำก็จะเป็นตรงนี้เสียฐานตรงฐานแต่ผมแกะแล้วครับแกะแล้วมันไม่เสียตรงฐานตรงนี้ครับรื้อแผงหน้าจอแต่ก็ได้แกะมาล้างพวกสวิตช์หน้าเครื่องทั้ง2 แผงครับมันจะมีแผงเล็กอยู่ใต้จอใต้ปิ้นวงจรนี่อีกทีหนึ่งครับโอเคครับตอนนี้ก็กำลังจะประกอบเข้าครับก็ดูจ้ำสายมันเรียบร้อยครับก่อนประกอบก่อนลองโอเคครับก็รื้อแผงทั้งหมดครับแผงนี้ด้วยเพราะมีน็อตอยู่ด้านล่างตรงนี้แล้วก็น็อตโครงน็อตข้างนี่ออกหมดเลยครับฝั่งนี้ฝั่งปิ้นตรงนี้แกะออกหมดแล้วก็ค่อยขยับถอดสายจ้ำออกเพื่อจะมาเปลี่ยนดีเลย์ตัวอยู่ด้านในนี้เรียงจากประคองวงได้ในก็ทุกเครื่องส่วนมากถ้าซ่อมนะครับส่วนมากก็จะได้ซ่อมวิทยุไปด้วยอันนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้ววิทยุนี่ก็เสียงสัญญาณเอามือถือเข้านะครับตำแหน่ง CD ไม่อยากเปิดมากครับจะเป็นลิขสิทธิ์โอเคครับก็จบครับตอนนี้สังเกตนะครับเวลาปิดเครื่องนะครับถ้าตรงนี้เป็นสีส้มครับกดเปิดแล้วเป็นสีน้ำเงินครับฟันธงว่าดีเลย์นะครับแต่ถ้าเปิดไม่ติดนะครับแดงอยู่เงี้ยก็อาจจะเป็นที่แผงวงจรตรงนี้ครับมีปัญหานะครับฐานปล่อยน้ำยานะครับตรงหน้าจอนะครับโอเคครับผมเอาเป็นแนวทางนะครับถูกต้องไม่ถูกต้องก็ลองปฏิบัติดูครับแต่ถ้าคนไม่เป็นอิเล็กหรือว่าไม่มีความชำนาญก็อย่าเสี่ยงอย่าทำเองครับโอเคครับผมนี่ครับจบแล้วครับสวัสดีครับผม